สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำเค้กไข่ไต้หวันรสช็อกโกแลตค่ะเค้กไข่ไต้หวันเนื้อนุ่มเด้งละมุนละลายในปากเค้กไข่ไม่ใส่สารเสริมสูตรนี้ใครทำก็อร่อยค่ะคลิปนี้มาชวนทำแบบละเอียดทุกขั้นตอนไปชมวิธีทำกันเลยค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเรามาเปิดเตาวอร์มไฟค่ะจะเริ่มอบที่อุณหภูมิ140องศาก็จะวอร์มเตาที่150องศาค่ะเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเรามาเตรียมร่อนแป้งค่ะก็จะมีผงโกโก้แป้งข้าวโพดและแป้งเค้กค่ะผงโกโก้ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะวันนี้แจ็คเลือกใช้เป็นของทิวลิปค่ะเป็นแบบสีเข้มนะคะแป้งเค้กก็ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะวันนี้แจ็คใช้เป็นพัดโบกค่ะส่วนแป้งข้าวโพดไม่มียี่ห้อนะคะเป็นแบบแบ่งขายตามร้านวัสดุเบเกอรี่ทั่วไปค่ะต่อไปเราก็จะมาแยกไข่ค่ะแจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน6ฟองเค้กไข่เป็นเค้กที่เน้นไข่นะคะมีปริมาณไข่จำนวนมากและเป็นเค้กที่ไม่ใช้สารเสริมดังนั้นควรจะเลือกใช้ไข่ที่มีความสดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวแล้วก็จะได้ขึ้นฟูได้ง่ายค่ะไข่ที่นำมาใช้ก็จะเป็นไข่ที่มีอุณหภูมิห้องนะคะหลังจากที่เราแยกไข่แดงและไข่ขาวเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาผสมแป้งกับน้ำมันอุ่นค่ะใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าหรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะนำไปตั้งไฟหรือเวฟให้พออุ่นแล้วก็ใส่ลงไปในแป้งได้เลยค่ะระวังอย่าให้น้ำมันร้อนจัดเกินไปนะคะจากนั้นให้คนแป้งและน้ำมันให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะคนจนได้ส่วนผสมที่มีเนื้อเนียนค่ะในขั้นตอนการผสมแนะนำให้ใช้ไม้พายนะคะแป้งจะได้เนียนได้เร็วค่ะแล้วก็ลดการเกิดฟองอากาศด้วยค่ะคนส่วนผสมจนเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่เป็นนมสดค่ะใส่เป็นนมสดรสจืดนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะวันนี้จะใช้เป็นนมโรงเรียนค่ะใส่นมลงไปแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะส่วนผสมที่ได้จะมีความข้นนะคะไม่ต้องแปลกใจค่ะเดี๋ยวพอเราใส่ไข่ลงไปเขาก็จะเหลวขึ้นนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจะเห็นว่าส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะเป็นก้อนนะคะแบบนี้ไม่ต้องตกใจค่ะต่อไปค่ะเราก็จะใส่ไข่แดงที่เราแยกไว้นะคะจากแบ่งใส่ทีละ2ฟองค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันใช้ไม้พายคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่ไข่ที่เหลือลงไปทีละ2ฟองค่ะจากนั้นก็ทำการผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะจนกระทั่งไข่หมดค่ะในขั้นตอนการใส่2ฟองสุดท้ายจะใส่เกลือและกลิ่นวานิลลาลงไปด้วยค่ะจากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะส่วนผสมที่ได้ก็จะเหลวขึ้นค่ะไม่เป็นก้อนเหมือนตอนที่เราใส่นมแล้วนะคะหลังจากคนส่วนผสมให้เข้ากันดีได้แบบนี้แล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะแนะนำให้หาฝามาครอบไว้นะคะส่วนผสมจะได้ไม่แห้งในระหว่างที่เรารอตีไข่ขาวค่ะขั้นตอนต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะใส่น้ำมะนาวหรือน้ำเลมอนลงไป1ช้อนชาเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีไข่ขาวให้ตั้งยอดอ่อนค่ะหลังจากใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วก็ให้เราทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะจากแบ่งใส่น้ำตาลทรายทั้งหมด3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ15วิค่ะหลังจากใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดแล้วนะคะเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางเหมือนเดิมค่ะตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลมีความวาวนะคะแล้วก็ตั้งยอดอ่อนค่ะแบบนี้ยังไม่ได้นะคะอ่อนเกินไปให้เราตีต่ออีกสักเล็กน้อยค่ะการตีไข่ขาวเราจะตีอ่อนกว่าเค้กชิฟฟ่อนทั่วไปนะคะ
ได้ประมาณแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะหากเปรียบเทียบการตีไข่ขาวของเค้กชิฟฟ่อนการตีไข่ขาวของเค้กไข่ไต้หวันเราจะตีไข่ขาวให้ตั้งยอดอ่อนกว่าการตีไข่ขาวสำหรับเค้กชิฟฟ่อนเล็กน้อยค่ะกราวคือไข่ขาวในชิฟฟ่อนจะมีความแข็งแรงมากกว่านี้ค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะนำไข่ขาวที่ได้ส่วนหนึ่งนะคะไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราได้ทำการผสมไว้ในขั้นตอนแรกค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะวิธีการคนก็ให้เราคนไปทางเดียวกันนะคะปาดจากข้างล่างขึ้นมาและขวาดรอบๆค่ะคนจนส่วนผสมเข้ากันดีเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้เทกลับไปในชามส่วนผสมของไข่ขาวค่ะจากนั้นค่ะก็ให้เราคนส่วนผสมด้วยความเบามือส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะเบาแล้วก็นุ่มนะคะให้เราคนส่วนผสมที่ได้ด้วยความเบามือแต่ไม่ควรผสมนานเนื่องจากอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบได้ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนได้ลักษณะเนียนจะเห็นว่าส่วนผสมที่ได้จะมีความเนียนแล้วก็มีฟองอากาศน้อยมากค่ะจากนั้นค่ะให้เรานำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ในพิมพ์เค้กค่ะพิมพ์ที่ใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด7 คูณ 7 นิ้วค่ะสูง 2.5 นิ้วนะคะวิธีการเตรียมพิมพ์ให้เรากรุกระดาษให้สูงกว่าพิมพ์เค้กประมาณ2 นิ้วโดยไม่ต้องทาไขมันที่พิมพ์เค้กค่ะหลังจากเทส่วนผสมลงไปในพิมพ์แล้วให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะแล้วก็ใช้ที่ปาดเค้กนะคะปาดหน้าให้เรียบค่ะเนื่องจากแจ็คใช้เป็นพิมพ์อลูมิเนียมมีรอยต่อที่ก้นนะคะดังนั้นจึงใช้ฟอยล์หุ้มที่ก้นพิมพ์ค่ะเพราะเราจะอบแบบรองน้ำนะคะเพื่อป้องกันน้ำซึมเข้าไปในพิมพ์เค้กค่ะปาดหน้าเค้กจนเรียบเนียนแล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปในถาดได้เลยค่ะใส่น้ำร้อนลงไปให้สูงประมาณ1 เซนนะคะแล้วก็ยกเข้าเตาอบได้เลยค่ะแจ็คอบด้วยอุณหภูมิ140 องศานะคะเป็นเวลา40 นาทีจากนั้นก็ลดไฟลงมาเหลือ110 องศาอบต่ออีก30 นาทีพอครบ30 นาทีแจ็คก็จะนำถาดน้ำออกแล้วก็อบเขาต่ออีก10 นาทีเพื่อไม่ให้เค้กแฉะค่ะในขั้นตอนนี้ให้ระวังด้วยนะคะเนื่องจากน้ำร้อนในถาดจะร้อนมากค่ะอาจจะหกใส่มือได้นะคะหลังจากอบต่อจนครบ10 นาทีแล้วนะคะเราก็จะนำเค้กออกมาจากเตาค่ะเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะพักไว้ประมาณ 2-3 นาทีแล้วก็ยกเค้กออกจากถาดได้เลยค่ะจากนั้นเราก็จะดึงกระดาษที่รองอบออกนะคะเพื่อระบายความร้อนค่ะเค้กที่ได้ก็จะมีความเนียนนุ่มนะคะหน้าไม่แตกหน้าตาสวยงามมากเลยค่ะออกมาแล้วเค้กเขาก็ไม่ยุบนะคะพักไว้จนเย็นก็ไม่ยุบค่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดตอนที่เขายังอุ่นๆเลยนะคะเค้กที่ได้จะมีความนุ่มเด้งแบบนี้เลยค่ะใช้มีดคมๆกรีดลงไปบนเค้กได้เลยนะคะเค้กไข่ไต้หวันทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆลองทำกันดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสูตรนี้ไม่หวานมากนะคะถ้าเพื่อนๆชอบหวานสามารถเพิ่มน้ำตาลได้ค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มเด้งละมุนนะคะแล้วก็ละลายในปากเลยค่ะทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะสำหรับเค้กไข่ไต้หวันไม่คาวแล้วก็ไม่ใส่สารเสริมด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ